ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะ สูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่ม วิธีการทำเหมือนเค้กสปันจ์ทำออกมาแล้วนุ่มเนียนหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะใช้อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาละลายเนยค่ะนำเนยไปละลายในไมโครเวฟจากนั้นก็นำออกมาคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดค่ะเพื่อนๆจะใช้เนยเค็มก็ได้ค่ะต่อไปเราก็มาใส่ส่วนผสมค่ะเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายเกลือและไข่ค่ะไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแต่เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้ค่ะให้น้ำหนักประมาณ150-155 กรัมค่ะจากนั้นร่อนแป้งลงไปค่ะก็จะมีแป้งเค้กนมผงและผงฟูค่ะเป็นนมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะต่อไปใส่ SP ค่ะป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อถ้าไม่มีก็ใส่โอเวอร์เลตได้ค่ะจากนั้นใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปเข้าเครื่องตีค่ะเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีส่วนผสมให้มีลักษณะข้นและมีสีอ่อนลงค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ5นาทีค่ะเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะจากนั้นให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่นมลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายแบบนี้จนกระทั่งนมหมดค่ะเมื่อใส่นมหมดแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยลงไปค่ะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1นาทีเสร็จแล้วใส่เนยละลายที่เราละลายไว้ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยหมดค่ะใส่ตอนที่เนยยังอุ่นๆนะคะเมื่อใส่เนยหมดแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีค่ะหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนสวยค่ะจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถแล้วก็นำไปใส่พิมพ์ได้เลยค่ะพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขนาด20คูณ9เซนแล้วก็สูงประมาณ7เซนค่ะทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ค่ะจากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ได้ทั้งหมดเลยค่ะใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็ใช้ไม้สะอาดๆคนเพื่อไล่อากาศค่ะเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในถาดรองอบค่ะให้สูงประมาณไม่เกิน1เซนค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะโดยไม่เปิดพัดลมนะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ50นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาค่ะนำออกจากถาดแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นวิธีการเช็คสุกก็ใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็ถือว่าสุกแล้วค่ะพักไว้ให้เค้กเย็นแล้วก็นำมาตัดรับประทานได้เลยนะคะหรือจะนำไปแช่เย็นก่อนก็ได้ค่ะวิธีการที่จะแช่เย็นก็ให้เราใช้พลาสติกแรปนะคะเค้กก็จะได้นุ่มแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะคลิปนี้แจ็คยังไม่ได้พักไว้ในตู้เย็นนะคะทำเสร็จก็มาตัดให้ดูกันเลยค่ะบัตเตอร์เค้กสูตรนี้จะมีความเนียนแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะเราจะใช้ SP เพื่อเพิ่มความนุ่มแล้วก็เนียนเป็นวิธีที่ทำง่ายมากๆค่ะใครชอบทานบัตเตอร์เค้กลองทำสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ